120 กว่าหลังที่อยู่ในแนวคลองทั้งหมดใช่ครับร้อยนึงจากนี้ไปจนถึงทะเลอันนี้ถ้าผ่านอากาศประมาณไม่ครับใช่ไหมเอาดีเช่าวัดให้เขาจอดรถบัสมันจอดแต่ตรงนี้จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นปากคลองเป็นปากคลองถ้าอย่างนั้นเราทำอะไรได้บ้างขอดูรายชื่อเป็น4 คนเอาผู้ป่วยที่ด้อยของคุณธนินเนี่ยขอทั้งคืนเช้าเลยนี่นี่แหละเป็นประจำเลยจริงๆถ้าถูกนะคุณจะมาบอกว่าอะไรเนี่ยคุณดีแล้วนะบอกว่าไอ้ที่ทำเนี่ยไปคุยกับเที่ยววัดเลยเปล่าเที่ยววัดเลยเองดีกว่า